สวัสดีครับไกด์ปากห้อยตอนนี้มาอยู่ที่ประเทศเวียดนามครับที่เมืองดานังถ้ามาที่นี่แล้วพลาดไม่ได้ครับทะเลแสนสวยแต่แดดร้อนมากขอบอกตอนนี้มาอยู่ที่หาดมีเควกนะครับหรือมีคนไทยเรียกว่ามีเขวนะครับเรามาจนถึงไฮไลท์ของที่นี่เลยนั่นก็คือเรือขอบกระด้งหรือคนที่นี่เรียกกันว่าเทียนชุ้งนะครับก็ถือว่าเป็นของที่ยังคงรักษากันไว้ที่ยังคงดำรงกันไว้อยู่นะครับก็เป็นเรือที่สร้างจากไม้ไผ่แล้วก็ลงยาเพื่อกันน้ำเข้าแต่มันเป็นเรือขนาดใหญ่ที่ใช้ในทะเลเพื่อออกไปหาปูและอาหารทะเลครับเพราะนั้นถ้ามาที่นี่นะครับพลาดไม่ได้กับการถ่ายรูปกับเทียนทุ้งนะครับหรือเรือขอบกระด้งในเมืองดานังครับนี่ก็ประเทศสิงคโปร์มีอะไรครับเมื่อมีอะไรครับสิงโตนะครับครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในบริเวณด้านในสุสานขององค์จักรพรรดิไข่ดิงกษัตริย์องค์ที่12ในราชวงศ์เหงียนนะครับซึ่งในราชวงศ์นี้มีกษัตริย์ทั้งหมด13พระองค์ด้วยกันซึ่งพระองค์ที่เราเห็นอยู่ทางด้านหลังนี้เป็นกษัตริย์ในระดับองค์ที่12นะครับตอนนี้เราอยู่ในห้องสุสานส่วนแรกซึ่งเป็นโต๊ะตั้งเครื่องบวงสรวงนะครับมีกระถางธูปมีนกกระเรียนแล้วก็มีแท่นบูชาไฮไลท์ของที่เป็นเรื่องที่เล่ากันเลยนะครับก็คือภาพเขียนที่เราเห็นอยู่ทางด้านบนเป็นภาพเขียนที่เล่าเรื่องราวของมังกรทั้งหมด9ตัวเล่ากันว่าตอนที่การคุมสุสานก่อนที่กษัตริย์นะครับไข่ดิงจะสวรรคตนั้นพระองค์ทรงโปรดให้มีการเขียนภาพมังกร9ตัวขึ้นบนเพดานของสุสานครับแต่ถ้าพระองค์มายืนประทับอยู่เบื้องล่างแล้วช่างเขียนก็เท่ากับว่าพระองค์แหงนหน้าขึ้นไปมองก็จะเห็นเท้าแล้วก็ช่างก็ต้องวาดด้วยระดับแบบนี้เพราะนั้นเล่ากันว่าการเขียนภาพมังกร9ตัวที่เห็นทางด้านบนพระองค์โปรดให้มีการผูกเปยวนแล้วก็ให้ช่างซึ่งมีความสามารถในการใช้เท้าวาดนะครับเพราะฉะนั้นเท้าก็จะไม่อยู่ที่พระเศียรหรือศีรษะของกษัตริย์ไข่ดิงเล่ากันว่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ส่วนที่อยู่ทางด้านในของสุสานชั้นที่2นะครับอยู่ในห้องที่2เองเนี่ยจะเป็นในส่วนของนะครับพระบรมรูปของกษัตริย์ไข่ดิงในชุดนะครับจักรพรรดิเวียดนามซึ่งนะครับว่ากันว่าพระศพของพระองค์ท่านอยู่ในแท่นเบียงจาใต้ฐานนี้นะครับแล้วก็นะครับกษัตริย์ผู้นี้นะครับเชื่อกันว่าพระองค์ยิ่งใหญ่กว่าในจักรวาลแม้กระทั่งพระอาทิตย์ยังต้อยต่ำกว่าพระองค์นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นที่ตั้งเครื่องบวงสรวงนะครับแล้วก็ที่นี่กษัตริย์ในพระองค์นี้นะครับก็ถือว่ายิ่งใหญ่ไม่ธรรมดาเพราะทำเหมือนแบบนะครับรัสเซียเลยทีเดียวแล้วก็แบบฝรั่งเศสเลยทีเดียวที่พวงมาลาครั้งเมื่อพระองค์สวรรคตนั้นถูกทำด้วยโลหะประดับนะครับเพราะนั้นที่เราเห็นเลยนั่นก็คือพวงมาลาที่ทำด้วยโลหะนะครับแล้วก็ลงสีไว้อย่างสมพระเกียรตินะครับผมเพราะนั้นในนี้ก็คือสุสานของพระองค์ท่านนะครับที่เราเห็นกันเพราะนั้นถ้าท่านใดมาที่เมืองดานังนะครับเราวิ่งเข้ามาที่เมืองเวนะครับก่อนเข้าเมืองสัก20กิโลก็จะถึงหลังจากนี้เราจะพาสมาชิกของเรานะครับเดินทางล่องเรือแม่น้ำหอมกับเรือมังกรซึ่งเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ของที่นี่นะครับแล้วก็ชมวิถีชีวิตของที่นี่ครับผม
ทานอาหารเที่ยงแบบบุฟเฟ่ต์บนยอดเขาบานาฮิลก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในลายอาหารบุฟเฟ่ต์ของบานาฮิลนะครับก็จริงๆนะมีทั้งยุโรปมีทั้งอาเซียนนะครับแต่ที่พลาดไม่ได้เลยมันต้องเป็นอาหารของเวียดนามครับซึ่งข้างหลังเราคือปั้นแซวหรือขนมเบื้องยวนนะครับซึ่งถ้าเป็นขนมเบื้องยวนเองเนี่ยมันก็ต้องแบบด้านหลังที่กำลังเห็นเชฟกำลังจะทอดแป้งนะครับที่เราเห็นทางด้านหลังแล้วก็จัดสรรมา แต่ถ้าเกิดเบื้องยวนของที่นี่มันต้องแบบนี้ครับอันนี้คือแป้งที่เอามาห่อกันกับตัวเบื้องนะครับที่เราเห็นแล้วหลังจากนั้นก็จะต้องใส่ผักแบบสารพัดผักที่เราเห็นแล้วหลังจากนั้นเขาจะห่อเป็นคำแล้วทานคู่กันกับน้ำจิ้มตัวนี้นะครับรอบนี้เราตามเมืองประวัติศาสตร์แล้วก็ศึกษาเส้นทางครับแต่คืนนี้เป็นการตามรอยวัฒนธรรมอาหารที่เราเห็นตรงนี้ครับตอนนี้เราอยู่ที่เมืองดานังเป็นเมืองติดชายทะเลครับเราเริ่มต้นจากตัวแรกตัวนี้ก่อนเลยครับอันนี้คืออะไรครับด้านภาษาเวียดนามของเราคืออะไรครับต้มติ๊กนะครับอันนี้เป็นไกด์ไอติมของเราเป็นไกด์จากนะครับทางเวียดนามตอนกลางนะครับเป็นต้มติ๊กนะครับแล้วก็รู้สึกว่านำมาผัดกับพริกนะครับที่เราเห็นตอนนี้เป็นพริกแล้วรายการต่อไปนี่คืออะไรครับกินหอยครับหอยของเวียดนามหอยลายนี่คืออะไรครับจิ้มครับผมหอยเป็นจิ้มด้วยนะครับแสดงว่ามันเล็กมากครับผมนะครับและอีกหนึ่งหนุ่มของเราครับอันนี้พี่บ่าวของเรานะครับหัวหน้าโทรจากเมืองไทยอีกท่านที่มาช่วยกันในคืนนี้ตะลุยจิ๊บนะครับตะลุยหอยแล้วก็ตะลุยเบียร์เวียดนามนะครับไม่มีอะไรกินเลยละเอียดอย่างนี้เลยกินไม่ถึงเหล็กบ้านจะบูไรวัดเจ้าแม่กวนอิมในเมืองดานังครับวันนี้ไหว้พระก็เลยเอาสีแดงมาเป็นสิริมงคลหน่อยแล้วก็ตรงกับวันอาทิตย์พอดีในเมืองดานังครับก็ตอนนี้เราอยู่บนจุดวิวพอยต์ขององค์พระมหาโพธิสัตว์กวนอิมด้วยก็ต้องบอกกันเลยว่ามันสวยมากๆนะครับวันนั้นถ้าเกิดเรามองดูทางด้านหลังมันคืออ่าวดานังแล้วก็ตัวเมืองใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพราะนั้นแต่สิ่งที่จะพามาชมกันมันคือของสวยของที่นี่แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่เช่นเดียวกันนั่นก็คือทางด้านหลังของผมครับ67 เมตรด้วยพื้นที่ความสูงครับนั่นก็คือพระมหาโพธิสัตว์กวนอิมครับแห่งวัดหลินถึงครับผมในเมืองดานังใครมาที่นี่ต้องมาเที่ยวกันนะครับแล้วก็มากราบสักการะพระองค์ท่านก็เมืองดานังเป็นของขึ้นชื่อเรื่องราวเกี่ยวกับหินอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นต้องมากราบสักการะพระองค์ท่านนะครับสวัสดีครับตอนนี้มาอยู่ที่ตลาดฮานที่อยู่ทางด้านหลังเลยเดี๋ยวไกด์ปากห้อยจะพาทุกท่านเข้าไปดูวิถีชีวิตของตลาดเมืองดานังที่ตลาดฮานกันครับ